Story of Us รักของเราเฮ้ยรักจะไม่หาหมอฟันอยู่แล้วอมลูกอมทำไมวะเดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอกโดนด่าก็ดีจะได้มีเรื่องคุย พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะก็รักชอบเวลาพี่แพมดุ พี่ลึกคนนะเราชอบเหรอเวลาโดนดุ Us รักของเรานะคะก็เป็นความรักของเราแต่อาจจะไม่ใช่แค่เราสองคน แต่ความรักของเราเนี่ยไม่ใช่ความรักธรรมดาถูกมันก็จะมีหลายๆอย่างเข้ามาทั้งแบบว่าบุคคลที่3หรืออะไรประมาณนี้ ต้องไปรอดูในเรื่องว่ามันจะเป็นความรักของใครบ้าง ระหว่างนี้ข้างที่ผ่าฟันคุดไปอ่ะเลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆก่อนล่ะจากนี้ถ้ามีเวลาอย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ แล้วถ้ารักแวะมารักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ คือตัวแพมเนี่ยเป็นนักศึกษาทันตแพทย์เนาะที่มาเจอกับคนไข้ซึ่งก็คือ น้อง ด ด อ อก ก รั รั ก ก ที่มาทำฟันกับเรา ใช่ อ่า แล้วเราก็เหมือนปิ๊งเขาตั้งแต่แรกเจอว่าแบบอุ้ยพี่คนนี้สวยจัง แต่ เรื่องราวมันไม่ได้ง่าย เพราะว่าอยู่ๆวันหนึ่งพี่เราก็มาบอกว่ารู้จักแพมเหรอเขาแบบพี่อะก็ชอบแพมอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบอ้าว ให้เขาอะช่วยจีบแพมให้หน่อย ใช่เราก็เลยต้องเก็บความลับไว้ว่าเราแบบชอบแพมชอบพี่แพมอะไรอย่างนี้แล้วก็ช่วยพี่ชายจีบโดยวิธีการวาดรูปเขียนโปสการ์ดไปให้พี่แพมเป็นจุดเริ่มต้นความรักของเรา3 คนใช่ เส้นความรักของดอกรักแพมแล้วก็กวีอันนี้เป็นความวุ่นวายแค่เบื้องต้นค่ะ ใช่ยัง จริๆ มีมากกว่านี้อีกเยอะ ใช่ มาก ยังมีความวุ่นวายต่างๆของครอบครัวของเราทั้งสองคนที่เป็นตัว drive เรื่องนี้ให้ ไปอีกขั้นหนึ่ง ใช่ไปอีกขั้น รักรู้จักแพมด้วยเหรอ แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ รักมีของใจพี่แพมพี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ ค่ะมีนะคะรับบทเป็นแพมค่ะแพมนะคะในเรื่องก็จะเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ค่ะเรียนอยู่ปี6ใกล้จบแล้วค่ะแพมจะเป็นคนที่นิ่งๆค่ะดูแบบว่าเหมือนมีความคิดอะไรในใจอยู่ตลอดเวลาไม่พูดออกมาเป็นคนแบบเย็นชาแต่จริงๆแล้วความเย็นชาเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะกดความเจ็บปวดอะไรบางอย่างไว้ภายในค่ะแพมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะวันๆก็เรียนหนังสืออ่านหนังสือซึ่งสถานที่ที่แพมชอบไปอ่านหนังสือมากก็คือร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ดอกรักเขาทำงานอยู่ พี่แพมคือเจ้าหญิงน้ำแข็งที่ทุกคนให้ฉายากับพี่แพมแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงสีหน้าไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาอะไรอย่างนี้ดอกรักก็เลยชอบแบบว่าคุยกับพี่แพมเพราะอยากให้พี่แพมเนี่ยแสดงความรู้สึกออกมาเพราะเราอยากรู้ว่าแบบพี่แพมรู้สึกยังไงพี่แพมชอบไหมพี่แพมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราแบบสนใจเขาตลอดเวลาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่แสดงอะไรออกมาเลยแพมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนดาวมหาลัยที่แบบว่าทุกคนใฝ่ฝันก็คือบุคลิกเขาจะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แววตาเขาจะเต็มไปด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเจอเขาเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบพิชิตใจเขาอะเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องให้น้องช่วยแพมเป็นคนที่รักครอบครัวมากค่ะรู้สึกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ตรงกันกับเอมี่สุดๆทั้งเรื่องเนี้ยถูกดำเนินไปด้วยแรงจูงใจที่แพมจะทำบางอย่างเพื่อครอบครัวเพราะฉะนั้นซีนที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยเข้าง่ายแล้วก็เล่นง่ายกว่าซีนอื่นๆค่ะตัวแพมเนี่ยที่รู้สึกว่าต่างกับตัวหนูเลยคือแพมต้องเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานมากๆตรงเนี้ยยากอยู่ค่ะต้องแบบว่าพูดเพราะพูดเสียงสองเสียงหวานเสียงอ่อนโยนแบบนะคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราอาจจะพูดจาแบบห้วนไปหน่อยตรงเนี้ยเลยต้องเป็นสิ่งที่ต้องปรับ ผมว่าทั้งเรื่องอะคนที่พูดน้อยสุดอะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแบ็คกราวด์ได้แพมนะถามคำตอบคำอะอ๋อค่ะ พี่แพมกับพี่เอมี่อ่ะคือเหมือนต่างกันเลยอ่ะเวลาเข้าฉากอ่ะก็คือเรามองว่าเขาเป็นพี่แพมจริงๆเพราะว่าเขาเล่นได้เนียนมากอ่ะเล่นได้เข้าถึงบทมากความนิ่งแบบสายตาเขาแบบเล่นได้เป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งจริงๆอะค่ะ
เรื่องนี้ก็น่าจะหนักสุดที่เคยเล่นมาเลยค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยที่แบบว่าได้รับบทเป็นตัวหลัก ซึ่งมันก็ต้องโหทั้งเรื่องแทบจะทุกซีนทุกตอนมันมีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความยากก็น่าจะต้องเป็นการทำการบ้านตัวละครให้มันดีแบ็คกราวด์ตัวละครให้มันแบบชัดเจนให้ตัวแพมซึมเข้าไปในตัวเราให้ได้อีกอย่างที่ยากเลยก็คือการใช้เครื่องมือของการทำฟันนี่แหละค่ะเพราะว่ามันก็เฉพาะทางเนาะไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีเราไปจับแล้วก็จะใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นพี่เขาก็จะมีการสอนค่ะว่าเฮ้ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรต้องใช้แบบไหนบ้างอุปกรณ์เนี้ยกดยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเขาก็สอนทั้งหมดเลยค่ะตอนที่จะเข้าซีนการแบบมีการทำฟันดูแลคนไข้เกิดขึ้นค่ะฝากนี่ไปให้พี่กวีหน่อยสิขอบคุณที่วาดรูปให้ตลอดนะคะ พี่แพมชอบรูปที่พี่กวีวาดมากเลยเหรอคะ มันคือความสุขของพี่ในช่วงนี้เลยแหละรักบอกพี่หน่อยสิพี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม พี่กวีเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ หรือว่าพี่สารภาพกับแพมไปเลยดีไหมอะ สารภาพตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้ รับบทเป็นดอกรักค่ะ ตัวคาแรคเตอร์ดอกรักเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูง เป็นเด็กที่มองโลกในแง่ดี สดใส ชอบศิลปะ แต่ว่าจริงๆ ตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความเปราะบาง มีความลึกซึ้งของตัวละครด้วยใช่ค่ะก็แบ็กกราวด์ของตัวดอกรักนะคะก็จริงๆครอบครัวของดอกรักเนี่ยก็คือเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ ตัวคุณพ่อแบบที่บ้านก็คือเป็นหมอกันหมดเลยที่บ้านพ่อก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ว่าดอกรักอะไม่ชอบทางนี้ที่พ่ออยากให้เป็นหมออะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากถูกกดดันจากครอบครัวก็เลยออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองตั้งแต่จบม.6 เนื่องจากที่เราเหนียวจากบ้านเราจะไม่มีการซัพพอร์ตจากพ่อแม่เราก็เลยต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยกลางวันเนี่ยเราไปเป็นพนักงานที่ร้าน Art and Arts ของพี่เอกก็เป็นพนักงานนั่นแหละในคาเฟ่แบบทำแคชเชียร์ทำทุกอย่างใช่แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็จะไปเป็นนักร้องพาร์ทไทม์ที่ร้านพี่โอ๊ตร้านดื่มเฮาส์ดอกรักเป็นคนที่สดใสมากๆค่ะเป็นคนที่เดินมาแล้วแบบสว่างตรงข้ามกับเราที่เดินมาแล้วมืดๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดอกรักจะเป็นคนที่คิดอะไรก็พูดออกมาต่างกับเราที่คิดอะไรก็เก็บเอาไว้สำหรับมี่รู้สึกว่าบอนนี่กับดอกรักเหมือนกันมากตัวบอนนี่เนี่ยเขาจะมีความขี้อ้อนซึ่งดอกรักเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบขี้อ้อนสุดๆจุดนี้เหมือนกันมากถ้าพูดถึงความแตกต่างก็คือการอยู่ด้วยตัวคนเดียวเก่งมากๆของดอกรักแล้วกันเพราะดอกรักเป็นคนที่แบบคือมีความกล้ามากที่จะออกจากบ้านมาอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวดูแลตัวเองทำอะไรด้วยตัวเองหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบมากในดอกรัก แล้วก็หนูรู้สึกจริงๆหนูค่อนข้างรีเลทกับตัวละครดอกรักได้ดีนะหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เชื่อมกันเยอะก็คือหนูชอบวาดรูปมากเหมือนดอกรักแล้วหนูก็ร้องเพลงเล่นกีตาร์ก็คือหนูก็เลยบอกว่าดอกรักแบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูรีเลทกับดอกรักได้เยอะใช่ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้น่ารักมากก็เป็นเด็กที่พร้อมที่จะกระโจนเข้าหาทุกอย่างเลยบอกให้ทำอะไรปุ๊บไม่มีคำถามไม่มีเลยทำกระโจนแล้วก็ได้ตามเป้าที่แบบว่าอยากได้ตลอดรู้สึกว่าน้องเก่งรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แสดงออกความรู้สึกได้แบบเราต้องแสดงออกมาชัดเจนมากๆใช่แบบว่าเสียใจเขินอึ้งหรือว่าแบบทุกการกระทำมันแสดงออกแบบต้องเป็นธรรมชาติแล้วก็มันยากเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบเป็นคนสดใสเป็นคนที่แบบพร้อมทำงานพร้อมเจอกับอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องขุดพลังงานของเราทั้งหมดมาเพื่อน้องดอกรักเลยคือตอนที่แบบว่าพี่ออฟโทรมาว่าแบบว่าได้เล่นอ่ะหนูแบบจริงเหรออย่างเงี้ยแล้วพอรู้ว่าเล่นกับพี่เอมี่อ่ะก็ตื่นเต้นเพราะว่าหนูก็เคยเห็นพี่เอมี่หลายเรื่องมากแบบได้เล่นคู่กับพี่เขาหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบว่าพี่เอมี่เขาเป็นคนแต่ตอนแรกหนูเกรงเพราะหนูแบบกลัวพี่เขาจะ
อยากเล่นกับเราไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเจอจริงๆพี่เอมี่แบบชิลมากก็เลยแบบโอเคแฮปปี้สบายใจคือตั้งแต่แคสแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากรู้สึกว่าเล่นด้วยแล้วมีอะไรเล่นด้วยแล้วตื่นเต้นเหมือนเวลาเขาคุยกับเราโดนดูดเข้าไปในโลกของเขารู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็น energy ที่ดีจังเลยถ้าแบบว่าเราได้เล่นกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เล่นกับบันนี่จริงๆแพมก็ชอบรูปที่รักวาดมากเลยนะ ช่วยพี่วาดรูปให้อีกหน่อยนะ ก็ได้ ขอบใจนะน้องรัก เป็นคุณหมอกวีครับคาแรคเตอร์กวีนี่จริงๆเป็นคนหวังดีกับคนอื่นแบบภายนอกก็จะดูแบบเป็นคนเพอร์เฟกต์แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วข้างในก็จะแบบมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างนี้อย่างเช่นแบบว่าที่บ้านเนี่ยก็จะแบบถูกกดดันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบว่าพยายามจะเป็นแบบอย่างให้กับที่บ้านให้ได้อะไรอย่างงี้ครับกวีหนึ่งอย่างเลยเห็นเป็นคนแบบว่าเพียบพร้อมหรือทุกอย่างแต่เขาเป็นคนคิดเยอะเขาเป็นคนคิดทุกดีเทลไม่ว่าจะแบบคนเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บไปคิดตลอดแหละแล้วก็ต้องประมวลอยู่ตลอดว่าคนเนี้ยเขาคิดอะไรอยู่แต่เราอะคิดด้วยความหวังดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่ซิงเนี่ยในเรื่องก็คือเป็นพี่ชายที่แสนดีของดอกรักดอกรักจะเห็นพี่กวีเป็นพี่ชายที่เพอร์เฟกต์ทุกอย่างเป็นคนดีรักเราดูแลเราอะไรประมาณนี้ วันแรกที่เราไปเจอคือเราไปเจอแพมที่ใต้คณะของรุ่นน้องก็คือแผนกทันตกรรมแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองแบบว่าคนวาดรูปตอนแรกก็แบบว่าไม่ได้เอะใจอะไรก็แค่แบบมองแล้วก็ดูน่าสนใจดีแต่พอเจอไปหลายๆครั้งเนี้ยเราก็เริ่มรู้สึกสนใจก็เลยเดินเข้าไปคุยปกติกวีจะไม่ได้เป็นคนเข้าหาคนก่อนหรือว่าจีบไม่เป็นเอาง่ายๆคือแบบเป็นผู้ชายที่แบบซื่อเลยแล้วก็บังเอิญว่าเราอะไปรู้ว่าดอกรักอะทำฟันอยู่กับแพมพออย่างเงี้ยเราก็เลยแบบวานให้น้องอ่ะช่วยจีบแพมหน่อยโดยที่เราอ่ะไม่รู้ว่าดอกรักอ่ะก็ยังชอบแพมอยู่พี่กวีในเรื่องก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีค่ะกับตัวดอกรักแล้วก็ใจดีกับตัวแพมเป็นผู้ชายอบอุ่นนิสัยดีคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่ครบอะใครก็อยากได้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมเห็นบทตอนแรกอะคือพี่ออฟโทรมาถามว่าแบบมีคาแรคเตอร์นี้มาสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็พอลองอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบว่ามันไม่รับไม่ได้อะมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการแสดงของผมเลยก็ว่าได้เราเป็นคน energy เยอะไงแต่ตัวกวีเขาจะเป็นคนแบบว่านิ่งๆอบอุ่นแล้วก็ดูแบบว่ามีความแบบว่าเป็นคนดีหน่อยซึ่งอันเนี้ยตรง ต้องพูดถึงเขาไหมคะ ทั้งหล่อทั้งเป็นหมอทั้งนิสัยดีใครจะไม่อยากได้เป็นแฟนถ้าในมุมหนูนะที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วกลับมาเจออีกทีเขากลายเป็นคุณหมอสุขุมนุ่มลึกเพื่อนทำออกมาได้ดีค่ะทำออกมาได้ดีทำได้เชื่อว่าเป็นหมอ พี่กวีกับพี่ซิงเนี่ยต่างกันมากเพราะว่าพี่กวีจะเป็นพี่ชายที่นิ่งๆสุขุมเป็นแบบบุคลิกหมอแต่ว่าพี่ซิงเขาก็จะแบบว่าขี้เล่นแบบว่าเล่นแบบขี้แกล้งอะไรเงี้ยคือพี่กวีก็จะมีมุมขี้แกล้งมุมเอ็นดูน้องแต่ว่าเขาจะนิ่งกว่าแล้วเขาก็จะมีอะไรอยู่ในใจเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ซิงก็จะเป็นคนชิวๆไม่ได้คิดอะไรอย่างงี้มาดิช่วยเปิดกล้องดิว่าพี่เป็นผู้ชายที่แสนดีบ้านของเกินเราดูอะไร40 คะแนนไม่อยากเพียงแค่ในฝันต้องทำไงถ้าครั้ง